ตามหาแผ่นเสียงไปกับแชมป์วันนี้มีแผ่นเสียง1แผ่นมานำเสนอ ผลงานอัลบั้มชุดที่2ของคุณปานศักดิ์ไปเป็นชาวเกาะแผ่นนี้ต้องบอกว่าหลังจากที่ทางคุณปานศักดิ์ได้ออกอัลบั้มไปทะเลซึ่งเป็นอัลบั้มแรกของค่ายในสปอตWEA นะครับตาลาเบลหลังจากนั้นคุณปานศักดิ์ก็ได้ย้ายค่ายไปอยู่ของค่ายเคเทียนะครับซึ่งผลงานชุดนี้ได้ออกสู่สายตาประชาชนและมีวลีติดหูฉันคิดไปเป็นชาวเกาะโดยอัลบั้มชุดนี้เนี่ยบรรจุในแผ่นเสียงทั้งหมด9เพลงหน้าแรก4เพลงและหน้าที่2 5เพลงสำหรับคอแผ่นเสียง7นิ้วเองเนี่ยเท่าที่ผมค้นหาข้อมูลผมจะพบว่าอัลบั้มชุดแรกคือไปทะเลเองเนี่ยที่ออกกับค่ายไนท์สปอร์ตผมไม่พบเจอแผ่นเสียงเช่นเดียวกับอัลบั้มกำกาของคุณฮักกี้ไอเคิลไมล์ก็ไม่พบเช่นกันแต่จะพบของคุณมารีวันชลัดอัศนีวสันต์บ้าหอบฟางนุภาพสวรรค์ตัดชุดแปะเจี๊ยเบิร์ดกับฮาร์ด2ชุดสำหรับแผ่น7นิ้วเท่าที่ผมไปค้นพบเองเนี่ยมีอยู่2แผ่นในอัลบั้มชุดนี้โดยที่ก็มีความแปลกใจว่าเอ๊ะตอนแรกเนี่ยนึกว่ามีแผ่นเดียวโดยที่แผ่นแรกที่ผมพบก็คือหน้าแรกไปเป็นชาวเกาะและหน้าที่2เพลงเธอซึ่งตอนแรกก็คิดว่ามีแค่แผ่นเดียวแต่ปรากฏว่าเมื่อไม่นานมานี้ผมก็พบอีก1แผ่นโดยที่หน้าหนึ่งเนี่ยจะมีเพลงคำว่าเธอและอีกหน้าหนึ่งเนี่ยจริงๆเพลงไปเป็นชาวเกาะแต่ถูกขีดค่ารักเดียวใจเดียวพอเปิดออกมาแล้วก็ตามที่เขียนไว้ก็คือเพลงรักเดียวใจเดียวจึงทำให้ผมสงสัยนะครับว่าสมัยก่อนวิธีการออกแผ่นเสียงเองเนี่ยเขามีวิธีการคิดอย่างไรในการออกอัลบั้มหรืออาจจะด้วยเป็นว่าเพลงเธอเนี่ยเป็นเพลงที่เขาคิดว่าต้องเป็นเพลงที่ต้องโปรโมทแต่ปรากฏว่าเพลงที่เขาออกไปเป็นชาวเกาะดังนั้นจึงออกอีกเพลงหนึ่งที่คิดว่าดังเช่นกันก็คือรักเดียวใจเดียวแต่ก็ยังมีเพลงเธอที่คิดว่าเป็นเพลงหลักนี่แหละคือความสนุกของการค้นหาแผ่นเสียงเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ข้อมูลในแผ่นเสียงอื่นๆอย่าลืมตามหาแผ่นเสียงไปกับแชมป์ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ